Я думаю, а мы 20 минут. Lachs. Hello Mister สวัสดีครับไทยฟู้ดซีฟู้ดบาร์บีคิวมีค็อกเทลมีเบียร์เวลคัมนะคะส้มตำต้มยำผัดไทยด้วยนะครับสวัสดีค่ะเวลคัมค่ะ Hello Mister ฮัลโหลแม่กำลังขาวดีเลยผ่านเลยเอาไปลงได้เจ้าแล้ว เป็นยังไงอะไลฟ์อะไรНет, они с ним, они барбекю ходили, то, соответственно, будут понимать о том, что... ตัวบาทธรรมดา อยู่บ้านนะดี
เท่ากัน